เมตรเลี้ยวขวาได้เป็นวัดหลายวัดเลยวัดสักยาแต่ผมน่าจะมีธุระต้องทำอีกนี่เป็นวัดไต้หวันถ้ามีเวลาจะเดินไต้ย้อนกลับมาแล้วกันเรื่องปกติเช้าเขาขายของขายกันแต่เช้าเลยหรือว่าตลาดวายไปแล้วก็ไม่รู้หรือว่าเลิกขายปกติขายคึกคักแต่อาจจะเป็นช่วงแสวงบุญเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาตอนนี้ช่วงแสวงบุญนู่นต้องเดือนตุลาไปต้นไปจะมีไฟบินตรงมาที่นี่จากเมืองไทยเลี้ยวขวาตรงนี้จะเป็นพุทธคยาหรือเปล่า ตรงไหนก็เขียนพุทธคยาหมดเลยผมไม่รู้ตรงไหนของจริงเดี๋ยวจะเดินเอาเลี้ยวซ้ายที่นี่เขาจับรถที่นี่เขาจับนักท่องเที่ยวมากอ่ะไปตรงไหนเขามาลุมล้อมผมผมก็เลยบอกว่าขอเดินก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมไปธุระผมเดินมาที่ไหนไม่รู้เนี่ยดูแปลกๆแต่เขาบอกว่าที่ผมจะมามันอยู่แถวนี้ผมเดินมั่วๆเขาตอกมานะเจอคนกำลังเช็ดรถอยู่แล้วก็เป็นเอเจนต์การท่องเที่ยวอยู่ในขยาผมก็ถามเขาว่าเปิดหรือเปล่าเขาบอกเขาเป็นเจ้าของเองเขาก็ชวนผมเข้ามาข้างในห้องนะในห้องมีมอไซค์ด้วยแล้วก็อันนี้เป็นออฟฟิศนะครับออฟฟิศแต่ที่ทำให้ผมประหลาดใจก็คือเขามีรูปในหลวงพระราชินีของเราติดไว้ด้วย พูดแล้วตื้นตัน แล้วก็มีรูปพระพุทธเจ้านะเป็นภาษาไทยกำกับอยู่ข้างล่างนะก็คุยกันก็พี่เขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับคนไทยอยู่พอสมควรก็รู้เรื่องเมืองไทยพอสมควรตอนนี้ให้เขาจริงๆคือผมจะหาตั๋วรถไปพาราณสีถ้าใครมาขยานะหาตั๋วไม่ได้นะเดินมาแถวนี้ฟุกมากเลยเขาก็จะหาตั๋วไปพาราณสีตอนนี้มันหายากมากอยู่ที่นี่นะถ้าเป็นต้องมีรถเหมาไพรเวทอะถ้ามาแบบกระชั้นนะรถไฟก็จองยากรถบัสก็ต้องเข้าไปซื้อในเมืองซึ่งอันนั้นเป็นทางเลือกต่อไปแต่ผมประทับใจตรงเนี้ยเขามีรูปในหลวงพระราชินีติดไว้ด้วยก็เลยจะเอามาโชว์ให้ดู วันนี้งานเยอะยังไม่เสร็จ
ตั๋วรถไฟก็ไม่ได้หายากมากนะมีได้บางคนเขายอมเสียเงินเป็นหมื่นเพื่อนั่งรถจักรยานไปภาษีซึ่งจริงมันควรจะมีมากกว่านี้แต่ผมว่ามันเป็นน่าจะมี conflict of interest หลายเรื่องตั้งแต่สนามบินละสนามบินนี่ก็จะมีคนเก็บค่าบุกคิวรถทุกคันสรุปก็คือเรียกรถจากพุทธคยาไปตัวเมืองพยาเพื่อไปซื้อตั๋วรถบัสนะยังไม่รู้จะได้ตั๋วหรือเปล่ารถก็วิ่งผ่านป่าผ่านอะไรกว่าจะพอถนนใหญ่นี่รุดตลอดว่าเขาจะพาเราไปหรือเปล่าเปิด Google คือเลี้ยวไปเลี้ยวมามันไม่ค่อยตรงตาม Google เท่าไหร่หรอกมีทางเล็กทางน้อยโอ้ยถ้าผู้หญิงมาเนี่ยไม่ได้แน่นอนผมก็กำลังเข้าไปตัวเมืองพยาซึ่งห่างจากโพธิคยาพุทธคยาประมาณ10 กว่ากิโลแล้วแต่ทางนะถ้าระยะสั้นที่สุดก็เรา10 กิโล12 กิโลแต่อันนี้ผมวิ่งมาในทาง6 กิโลแล้วดูถนนเขาเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดถนนใหญ่นะมีการพัฒนาอะไรเหมือนป้อมเรดฟอร์ด หรือว่าเป็นคุกใหญ่มากนะยาวหลายกิโลเลยเป็นยาวเป็นกิโลเลยนี่ในตัวเมืองขยาใกล้แล้วโอ้สงสัยจะคุกเกิดดูท่าทางก็มาในตัวเมืองขยาแล้วมีรถติดด้วยนะคือผมว่าสาเหตุที่การจราจรเขาม่วงเนี้ยคือเขาไม่มีใครยอมใครผมดูแล้วเอาพูดตรงเอาวิ่งเหมือนมอไซค์บ้านเราออกได้ออก มีช่องต้องไปไม่มีหยุดรอใครไม่มีการให้ทางกันมาทำเควสนะยังไม่ได้เที่ยวเลยเนี่ยอันนี้คือมาต้องจองตั๋วรถให้ได้นะ 400 rupees. 400 rupees. How much? 400. 400. 400 Yes. ครับตรงนี้คือบริเวณแม่น้ำเนรัญชลานะซึ่งเขาเรียกว่าฟอนกูริเวอร์ผมขึ้นเครื่องมาเนี่ยผมเห็นตั้งแต่บนเครื่องแล้วแต่ถ่ายไม่ทันจริงๆมันแห้งไงนะแต่ว่าก็ยังไม่ถ้าเป็นบางประเทศนี่ก็อาจจะมีผู้คนมาจับจองอยู่แต่ก็จะมีช่วงที่แม่น้ำท่วมWhat's that? Hello. Sita Kund. Sita Kund. ซิกากุนดา Sita Kund. There Vishnu temple. Vishnu. This way Vishnu temple. อ๋อ This is Buddhist This no Buddhist. Hindu? This way Hindu. Oh. This way Hindu. ฮินดูแม่น้ำความจริงคือผมนั่งรถผ่านแต่บังเอิญก็ให้เขาจอดเมื่อวานผมเห็นแล้วล่ะตอนขึ้นเครื่องมาเป็นแม่น้ำที่แห้งขอดเลยแล้วก็จะปล่อยให้แห้งไปแต่ก็มันก็จะมีช่วงเวลาที่มีน้ำโชเฟอร์เลี้ยวเข้าปั๊มเฉยเลยว่าจะแวะเข้าห้องน้ำมันเปิดยังไงเขาไม่มีคิดภาพโถฉี่เหมือนบ้านเรานะแต่เขาไม่มีโถฉี่ไปกันต่อวันนี้ทัวร์ทั้งวันเลยเนี่ยผ่าน
ป่าเขาลำเนาไพรไปเรื่อยเปื่อยยังไม่มีทีท่าว่ามิชชั่นจะสำเร็จ ว่ามีตึกแถวด้วยวิ่งผ่านป่าไปเรื่อยเมื่อวานเหมือนผมเป็นผ่านภูเขาลูกนี้แหละตอนนี้ก็จะมีวัดเยอะส่วนใหญ่จะเป็นวัดฮินดูแหละแต่พอใกล้ๆพุทธคยาก็จะมีคำว่าโพธิก็น่าจะหมายถึงวัดพุทธจะขึ้นด้วยคำว่าโพธิเยอะมากเลยอันนี้เป็นวัดพม่านะท่าทางจะเป็นวัดพม่า That is the โอเคโก้สภาพบ้านก็ส่วนใหญ่จะเป็นอิฐหรือพอกด้วยขี้วัวแหละอุจจาระวัวที่ว่าแปะไว้ตามฝาบ้าน เพื่อให้มันแข็งแรงหรือว่าจะไว้ใช้ทำอย่างอื่นก็ไม่รู้นะเอาไปใช้ทำเชื้อฟืนอะไรหรือเปล่าไม่รู้ถ้าขับรถถ้ารถนี่มีกลิ่นถ้าทีวีมีกลิ่นนะจะได้กลิ่นขี้วัวฟุ้งเลยเนี่ยขี้วัวทั้งนั้นอ่ะว่าเป็นขี้แพะ ผมว่าวัวไม่แพะหรือเปล่าเนี่ยเป็นรอยมือเลยพอมาโปะไว้ตามบ้านวัวก็มีแพะก็มีเขาเลี้ยงวัวด้วยเหมือนบ้านญาติๆผมสมัยผมเล็กๆกันนะเนี่ยกลิ่นจะแบบนี้เลยกลิ่นขี้วัวเวลาไปเที่ยวทีนะก็จะอยู่ตามชนบทนี่ก็ทำนาปลูกข้าวผมจะไปไหนเนี่ยกลิ่นขี้วัวนี่อบอวลไปหมดฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำในรัชลานะแล้วฝรั่งก็เรียกฟาร์กูริเวอร์แต่ผมไม่รู้นะผมถามที่เขาเรียกในรัชลาคนอินเดียเขาเรียกในรัชลาตอนนี้พี่เขาจริงๆไม่ใช่ไกลนะผมเรียกรถเข้ามาแล้วก็โดยบังเอิญอะแต่เขาจะโผกันยังไม่แยกจากกันนาทีเรื่องมันยาวเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอันนี้เป็นแม่น้ำในรัชลาไกลๆนู่นนะไม่ใช่ใกล้ต้นตาลนี่นะเลยต้นตาลนั่นไปมองไกลๆตรงนี้จะเป็นทุ่งนาของชาวบ้านแม่น้ำในรัชลาสมัยก่อนเดี๋ยวผมจะไปตรงจุดที่พระเจ้า
ตรัสรู้แล้วก็ได้รับพระทหารได้รับถวายพระทหารเป็นครั้งแรกเข้ามาทุกป่าญาติจริงๆไม่ได้มุ่งจะมาทางนี้หรอกเป็นทางผ่านไปธุระในเมืองแล้วก็กลับโรงแรมไปธุระแล้วก็ไม่สำเร็จ ไม่มีอะไรสำเร็จสักอย่างกลับโรงแรมก็ผ่านทางนี้อยู่แล้วก็เลยแวะมาพื้นที่อย่างนี้ถ้าเป็นบางประเทศอาจจะมีคนมาจับจองก็ได้นะผมว่านะมันโล่งไปหมดเลยแต่ก็อาจจะมีฤดูน้ำหลากแต่ผมไม่รู้ฤดูไหนเพราะนี่ฤดูฝนก็ยังไม่เห็นมีน้ำทุกวันนี้เขาก็ยังเรียกแม่น้ำกันอยู่แม่น้ำเนรัญชราตรงไหนมีต้นโพเขาก็มาทำเป็นสถูปของเป็นบ้านของนางสุชาตาเขาเรียกสถูปตอนนี้มาเยี่ยมบ้านนางสุชาตากัดไม่ได้อ่านเป็นบ้านของนางสุชาตาเป็นบ้านใหญ่นะครับไม่มีคนมาเลยเพราะว่าแถวนี้ไม่มีคนพูดหรอก จริงๆผมมากับพี่เขานี่ยังไม่ตกลงราคากันดิบดีเลยนะอยู่ดีก็ผมเรียกไปธุระในเมืองเสร็จแล้วก็ไปเรื่อยเปื่อยยังจนกลับมาแล้วเนี่ยบางคนก็คิดว่ามาดูทำไมปูนเก่าๆก็ถ้าเราเชื่อเรื่องนี้จริงๆเราจะรู้สึกถึงอดีตความยิ่งใหญ่ฝั่งนั้นก็จะเป็นแม่น้ำในรัญชราที่หลังจากนางสุชาตาถวายข้าวมาทุกปายาตแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงลอยถาดทองคำเพื่อเสี่ยงทายนะลอยถาดทองคำรวมรู้จำไม่ได้ละไม่น่าจะทองคำเพราะนางสุชาตาเขารวยอยู่แถวบ้านนางสุชาตานี่ก็จะเป็นตอกแคบๆนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นชาวพุทธหรือชาวฮินดูแต่ก็มีจุดที่หน้าผาก็อาจจะเป็นฮินดูแต่มีวัวทุกบ้านเลี้ยงวัวกัน
จอขาใหญ่ขวางถนนนะติดใจยังไงพี่เขาก็ไม่ขยับที่มีตำรวจด้วยนี่เป็นวัดนางสุชาดานะแต่ผมไม่อยากเข้าไปอ่ะเหมือนมีคนอาศัยอยู่ในวัดเยอะเลยแค่ผ่านเข้ามาดูเฉยมีอุตส่าห์ไปบ้านมาแล้วThis is the Sujata temple. It's okay I don't want to take off the shoe Okay, no problem. Can you show here? Yes, at the Hindu temple. Helloรู้สึกข้างในจะมีคนอยู่เยอะเลยผมมานี่มีการเคลื่อนไหวเลยให้เกียรติเข้าไปไปดูข้างนอกก็ได้ไม่มีคนเที่ยวเป็นแหล่งศาสนาพุทธถ้าเป็นของศาสนาพุทธนี่จะเงียบๆไม่ค่อยมีคนรู้สึกจะมีคนอาศัยอยู่ข้างในเนี่ยเยอะเขาเข้าไปปักหลักเข้าไปนี่โดนมาลุมมาตุ้มลุมรักแน่นอนที่เห็นไกลๆสูงๆนั่นคือมหาเจดีย์พุทธคยาซึ่งผมคงเข้าไปดูไม่ได้วันนี้ถ่ายจากไกลๆแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรทานแถวๆนั้นแหละแล้วก็คงจะแยกย้ายกับพี่บ่าวนี่สักทีหนึ่งแล้วก็เดินชมวิวไปเรื่อยเพราะว่ายังมีภารกิจอีกเยอะมีการบ้านที่ต้องทำอีกมากมาย ที่มาเที่ยวหรือมาทำงานผมก็ชอบถ่ายแม่น้ำนี่จังเลยนะแม่น้ำที่ไม่มีน้ำมะม่วงเยอะมากวิ่งไปตั้งไกลไม่ได้อะไรเลยได้ประสบการณ์อีกแล้วครับท่านมานั่งร้านเขาบอกว่าชื่อฟูจินะแต่ยังไม่เห็นหน้าใครเหมือนคนญี่ปุ่นสั่งน้ำมา2 น้ำเลยดูเหมือนราคาจะไม่แพงให้โชเฟอร์เข้ามาส่งเขามาส่งตรงนี้สุดท้ายพี่โชเฟอร์ไลน์ออก ตอนจบเรานึกว่าจะโอเคว่าจะเชื่อใจสักหน่อยอะไรไม่ลงละสั่งสลัดมากินยังดียังมี एक आने तो सब लोग नहीं खाते किस नंबर पे नंबर सब नहीं खाते हाँ ร้านนี้ถูกมากเลยราคาไม่ถึง100 บาทประมาณ90 บาท
ถวนี้เป็นร้านค้ารอบๆใกล้ๆพุทธคยานะแต่ผมก็ยังไม่ได้เดินไปที่พุทธคยาแต่เขาปิดร้างเลยหรือว่าเขาขายเป็นฤดูช่วงนี้คงไม่มีนักท่องเที่ยวมามีผมอยู่คนเดียว ฤดูแสวงบุญเมืองไทยเขาจะเริ่มช่วงเดือนตุลาจนถึงมีนานะไม่แน่ใจถึงมีนาซึ่งจะมีเที่ยวบินตรงจากเอเชียจะบินจากดอนเมืองมาลงสนามบินขยาโดยตรงเลยแต่ช่วงนี้ยังไม่มีถ้าคุณจะมาขยาต้องไปลงกาตาร์หรืออะไรว่ากันไปดูล้างๆอ่ะเป็นนั่งกินร้านเมื่อกี้ก็อาหารก็ถูกนะผมสั่งต้องดื่มมา2 ป๋อง1 กระป๋องก็1 ขวดโค้กแล้วก็แฟนต้าขวด1กระหายน้ำแล้วก็สลัดเช็คบินมา230กว่าก็ตกกับเรา80 90 บาท80 กว่าบาทเนาะถูกกว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านเราถูกกว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอ่ะนั่งตากแอร์พอดีพี่บ่าวที่มากันเมื่อเช้านี้ตอนจบแกก็หักมุมตามสไตล์ของแกไปก็ตัดทางทำมาหากินตัวเองไปผมก็เลยสรุปการบ้านไปเรียบร้อยของวันพรุ่งนี้เพราะอย่างที่บอกฮะแก้ปัญหากันวันต่อวันเหมือนมันยังไม่ลงตัวนะมันยังไม่เข้าล็อกที่จะเริ่มได้เที่ยวจริงๆเหมือนมาแก้ปัญหาไปเลย แต่วันนี้ไม่ได้บ่นนะผมได้เข้าใจว่าถ้าคุณมีตารางที่แน่นอนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นไปจองถ้าไม่จองเลยก็ไม่ได้อีกเหมือนกันเดี๋ยวตัวไม่มีอะไรขึ้นมาก็ไปไหนไม่ได้ก็ต้องจองไว้บ้างเดินยังมีคนมาทักบ่อยๆสินเจ้าเขาคิดว่าผมเป็นเวียดนามเพราะว่าเห็นหมวกผมใส่หมวกของสมาคมผู้ปกครองโรงเรียนเทพศิรินทร์นะ ให้ดูในรูปเห็นปะไม่เห็นหรอกมั้งพอเห็นผมใส่หมวกก็ใส่เสื้อลายพรางเหมือนเวียดนามเอามาสินเจ้ากับผมไปทางไหนก็จะมีต้นโพเนี่ยแกก็จะปลูกไว้ใครเห็นต้นโพก็ต้องเก็บไว้จะมาโค่นกันง่ายๆไม่ได้เนาะแถวนี้ต้นโพศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดูเดี๋ยวมีภาษาไทยมาเลโอปาทอมือเขียนไม่ถูกนะสระอือตรงนี้ก็เป็นเส้นต้นโพบางคนขี่มาจอดบอกแลกตังค์โอ้นี่วัดเยอะมีแผนที่แล้วจะเป็นนี้เทมเพิลนี่คือโรงแรมผมเลยก็เดินตามนี้ไปเรื่อยแล้วกันนั้นเลยมาจอดเขาบีบแต่ปีนเขาก็บอกแลกตังค์แบงค์ใหม่เขารู้ได้ไงว่าผมเป็นคนไทยแล้วก็ดูหน้าแลกตังค์ นี่เขาก็จะขายของจริงๆก็คือคักตอนช่วงเช้านะเท่าที่ผมเคยดูมาช่วงเช้าก็จะมีคนเข้ามาที่มหาเจดีย์
กันเยอะมาสวดมนต์มาอะไรเงี้ยโลกที่เดินทางมาแสวงบุญเขาก็จะตื่นกันแต่เช้า แต่จริงๆผมก็ตื่นเช้านะแต่ผมก็ทำนู่นทำนี่ไปเข้ามาก็เข้าไม่ได้เดินเข้าไปได้ก่อนไม่น่าได้แล้วมีกั้นอย่างนี้มีกั้นประตูนี้ไม่น่าได้แล้วเดินตุยๆไปอันนี้กระเป๋าซื้อมาจากแถวคลองสมบ้านเราของสมยังมีอยู่ป่ะเอ็มเบสก็คือเรื่องการเดินทางเนี่ยพูดอีกทีหนึ่งมันจะต้องค่อยๆแก้ไปอะอย่างที่บอกตั้งแต่วันแรกที่มามันจะมีวางจุดที่ต้องเชื่อมต่อกันให้ได้ซึ่งจุดจากขยาไปพาราสีเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างยากเลยเพราะว่าผมแปลกใจมากเลยนะเป็นเมืองท่องเที่ยวทั้งคู่อะแต่ทำไมมันไม่ลิงก์กันเหมือนมันมี conflict of interest อะมันมีผมไปถามใครเข้าไปในขยาเข้าไปตัวเมืองนะห่างไปอย่างนี้ประมาณ10 กว่ากิโลเขาจะสายหน้ากันหมดเลยคือเหมือนเขาจะกักไว้สำหรับให้เราไปซื้อที่ใดที่หนึ่งอะไรเงี้ยผมยกตัวอย่างนะผมดูแล้วทำไมมันยากเย็นจังวิ่งกันรอบเมืองอ่ะวันเนี้ยนี่น่าจะเป็นอดีตจุดตรวจซึ่งเขาไม่ตรวจละนี่วัดของจีน Chinese Temple เข้าได้หรือเปล่านี่เจ้าแม่กวนอิมทางนี้นะผมมองตรงนะเขาทำเหมือนดินแดนแห่งพุทธศาสนาแต่มันก็เราเป็นบิสเนสยังไงไม่รู้อันนี้วัดจีนมีเจ้าแม่กวนอิมก็เข้าไปดูได้ก็เข้าไม่ได้ก็ไม่เข้าเพราะว่าเอาต่อที่ก็ใช้เวลาอยู่มีคนมาไหว้อยู่เหมือนกันนะองค์พระพุทธรูป3 องค์กายมหายานน่าจะไม่ให้เข้าได้แค่นี้พระชั่วโมงนี้เขาถามว่ามาจากประเทศอะไรนะแล้วผมก็บอกว่าไทยแลนด์มันรู้สึกภูมิใจจริงๆเลยนะ เหมือนเป็นตัวแทนประเทศมาเดินเพราะว่าผมยังไม่เห็นไม่น่ามีคนไทยอะแถวเนี้ยนะยังไม่เห็นญี่ปุ่นเวียดนามเมื่อกี้เวียดนามนั่งทานอาหารโต๊ะใกล้ๆกันแล้วก็ญี่ปุ่นชื่อร้านชื่อฟูจินะมีคนญี่ปุ่นเดินมากินคนหนึ่งนอกนั้นข้างในเป็นอินเดียหมดไม่ว่าจะเป็นคนเสิร์ฟเจ้าของหน้าตาไม่มีญี่ปุ่นเลยตัวแทนทีมชาติไทยนะครับมาเดินพุทธคยาเนี่ยโล่งเลยหรือเราขายเฉพาะตอนเช้าเก็บเงียบ
รงนี้ก็มีร้านอาหารอยู่นะรัสซี่คอนเนอร์รัสซี่ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะอ๋อเจอพระขี่มอไซค์อย่างเจ๋งอันนี้ก็น่าจะยึดโทรศัพท์แน่เข้าไปพวกมียามอยู่ข้างหน้านี่วันนี้ผมมาชะโงกทัวร์ครับเมื่อกี้พี่บ่าวเขาไปส่งผมร้านฟูจิอยู่ในลืบเลยเขาบอกว่าร้านอาหารโอ้ร้านอาหารที่ดูโอเคหน่อยแต่จริงๆแล้วใกล้ๆแถวๆนี้ร้านอาหารเยอะแยะเนี่ยฟู้ดแอนด์เบเกอรี่น่านั่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยร้านเมื่อกี้เหมือนมาเฟียเขานั่งมาคุยกันมีแต่คนอินเดียนั่งนับเงินกันเป็นฟ่อนๆเลยเดี๋ยวเช็คก่อนว่าโรงแรมไปทางไหนน่าจะไปทางนี้แหละเผื่อไปเติมแบตซะหน่อยเพราะว่าไอตัว power bank ที่อุตส่าห์พกมาไม่รู้เป็นไรมันดันชาร์จกับไอตัวชาร์จตัวใหม่ไม่เข้าเราก็ไม่ได้ลองเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ power bank เพราะโทรศัพท์มันยังใหม่อยู่ไงแต่เวลาถ่ายทั้งวันมันก็ยุบเหมือนกันมียุบแต่หมาอินเดียไม่ค่อยดุนะผมเห็นเยอะมากเลยเพราะว่าคงคุ้นกับคนละเพราะคนอินเดียก็เยอะไม่มีที่เปลี่ยวๆนี่วัดอะไรบังกลาเทศอ๋อเข้าได้ป่าวไปใกล้วัดญี่ปุ่นOh, sorry. Thank you. โมเตนตูชิตะจะเป็นภาษาบาลีหรือภาษาญี่ปุ่นเป็นโพลิโอแคชเมียร์นังคราเทศบุสโพลิสผมดูป้ายเจแปนิสก่อนเจแปนิสเลี้ยวซ้ายอ่ะเดินไปก่อนเลยนั่งพักก่อนแล้วกันแต่น้ำที่โรงแรมผมแพงกว่าที่ร้านเมื่อกี้เยอะเลยโรงแรมก็สภาพเขาบอกว่า3 ดาวนะผมก็4 ดาวพยายามเชื่ออยู่สุดนิ้วเผาเลยแปลกไว้แถวนี้มันเป็นวัดญี่ปุ่นไงมันเลยมีชื่อญี่ปุ่นเยอะซากุระเกสเฮาส์อันนี้เขาตัดผมกันมีผ้าบังแดดโรงแรมแถวนี้จะออกสไตล์มหายานใช้คำว่าอะไรดีอะแบบออกไปทางในปานอะไรพวกเนี้ยในปานทิเบตอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นดูสถาปัตยกรรมนะพวกวัดก็เหมือนกันมันไม่ได้ออกมาทางบ้านเราถ้าบ้านเรามีเมื่อกี้ผมไปบ้านนางสุชาดาก็มีวัดชื่อวัดอะไรนะเนรัญชลารามเขาเขียนชื่อเป็นภาษาไทยเลย
इवेंट अपना तो करते थे 4 लड़का हम पास นี่ภาษาไทย ไทยสไปซ์ซีฟู้ดเมื่อกี้น่ามานั่งแถวนี้นะดูไว้ก่อนเราเคย เห็นชื่อโรงแรมฮารูฮาราในเว็บจองโรงแรมนะแต่ตัวจริงเราก็ไม่รู้มาเห็นทรงนี้ว่ามันอยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นไงเป็นโรงแรมที่ผมอยู่นั่นแหละชื่อเพราะดี อันนี้มาชวนไปวัดฟิลิปปินส์รถออโต้เขามาบอกจะไปวัดฟิลิปปินส์ไหมอันนี้น่าจะออกทางฟิลิปปินส์แล้วจริงมีคนทักนะอย่างที่บอกอะเวียดนามกัมพูชาพม่าหน้าตาแบบนี้ได้หมดเขารู้อยู่แล้วมาจากอาเซียนฮัลโหล Yes, we are going Surata Stupa, Surata Temple. I just go there. Surata Stupa, Surata Temple. I just go there and come back now. I'll go there already. Yes. Already, yes. Yes. Okay. Yes, Thank you. My child, we Dunguswari. Dunguswari, my Gufa. No. Dunguswari. All also the temple. I'll go to my hotel near around here. Yeah. Okay. Thank you. Friend. Okay. I will go my hotel to. I have some. I need some rest at my hotel. I go up in the morning so early.อันนี้วัดญี่ปุ่นเดี๋ยวเลี้ยวค่อยพักโรงแรมก่อนร้อนเติมแบตสักหน่อยนี่เป็นวัดญี่ปุ่นนะมาเขาเปิดไว้ก็ลองเดินเข้ามาดูหน่อยเขาให้เข้าหรือเปล่าทำไมไม่มีคนเลยวัดญี่ปุ่นมีรปภอยู่แหละเริ่มเหล่ละแต่ดูเขาเงียบๆนะนี่มีออฟฟิศเหรอนี่มาต่อภาค2เนี่ยอยู่ใกล้ๆโรงแรมยังไม่ได้เดินมาดูไหนๆก็มาพักข้างวัดญี่ปุ่นพอมีพระหรือเปล่าโอ้มีสนามเด็กเล่นด้วยใครมีเด็กเล็กๆสมัยก่อนนี่ต้องหาสนามเด็กเล่นอันนี้มีคนอยู่แต่เอาจริงๆแถวนี้เขาก็ทำวัดกันจริงจังมากนะก็ทำสวยอะทุกวัดอะแต่ทำไมไม่เห็นมีพระหรือว่าเจ้าหน้าที่อะไรอยู่คงไม่ค่อยมีคนมากราบไหว้เท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นคนพุทธที่มาที่นี่นะเนี่ยเขาโกนหัวหมดเลยไม่รู้เขาโกนทำไมเจอเยอะมากเลยเขาเตรียมจะบวชหรือเปล่า
เพราะนั้น ผมชอบนึกถึงท่านชีวกโกมารพัฒน์แต่จริงๆไม่ใช่ก็คือพระเจ้าตอนมันเป็นทุกขกิริยา อันนี้ตอนขี่ม้ากันทกะในตอนนางสุชาดาอันนี้ประสูติแล้วก็เริ่มเบื่อหน่ายเขาทำสวยอะคนมาไหว้ก็น่าจะเป็นคนพุทธก็ดูเขาไม่รู้ว่าเดาเอาใช่ต้นซากุระไหมข้างหน้านั้นวัดอะไรอลังการงานสร้างเหมือนกันนะมีทางเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวเดินไปดูสิเอาจริงมาอินเดียนี่ยังไม่ค่อยเห็นร้านสไตล์เซเว่นอีเลฟเว่นอะไรพวกนี้เนี่ยแต่นี่ก็เป็นน่าจะเป็นโชว์หวยเขาเปิดเองอยากกินน้ำอัดลมมากอะมาที่นี่กระหายน้ำตลอดเดี๋ยวจะซื้อน้ำอัดลมมาซื้อที่นี่ดีกว่าแต่มาซื้อร้านแบบนี้ต้องเตรียมเงินมาให้ดีนะเราเอาแบงค์500มาจ่ายเขาเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวเจ้าที่อันนี้ภูฏานนึกแล้วภูฏานเขาทำสไตล์มหายานเลยเท่าที่ดูได้ดูคึกคักกว่าวัดญี่ปุ่นมีคนเขาอยู่ใกล้ๆกันแถวๆนี้นะญี่ปุ่นเขามาไกลหน่อยไม่ค่อยเห็นคนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาศาสนาพุทธก็ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ห้ามเด็ดดอกไม้ตอนนี้น่าจะมีภูฏานอยู่เยอะเดินเป็นทักษิณาวัดไม่อันนี้มันเรียนซ้ายนี่หว่าเรียนซ้ายทักษิณาวัดนี้ซ้ายหรือขวาโอ้ยเริ่มหมดแล้วเห็นพระแล้วพระจริงๆเขาอยู่บนวิหารนี้อันนี้เขาแต่งตัวเหมือนมหายานเหมือนหินยานนะเหมือนอันนี้ที่พักเยอะแต่ก็ดูเงียบๆตรงนี้ดูเงียบๆไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวมาที่นี่ไม่ค่อยหิวนะถ้าอยากกินก็คือข้าวแล้วก็โค้กซ่าๆเป็นแบบบ้านเราน้ำแข็งใส่ถุงแล้วก็เทโค้กขวดแก้วสุดยอดตอนนี้เดินมาแล้วอันนี้กรุ๊ปใหญ่เข้ามาจากที่ไหนเยอะ
และซื้อโคคาโคล่ายี่ห้อซัมอัพไม่ใช่โคคาโคล่าซัมอัพน่าจะเป็นยี่ห้อโลโก้นะราคา25 รูปีอยากกินอะไรซ่าๆแต่ครับมันก็ยังไงก็ไม่เหมือนบ้านเราอะจะสั่งน้ำแข็งมาก็เป็นน้ำแข็งทุบๆอะไม่รู้เขาใช้อะไรทุบ เขาไม่ใช้เครื่องมือแน่เพิ่งเห็นว่ามีสระว่ายน้ำเนี่ยเราควรจะไปว่ายน้ำดีไหมวันนี้ทานอะไรรู้ไหมครับไข่เจียวครับ เขามีเมนูต้มยำไก่อยู่ในเนี้ยแต่ว่าสั่งแล้วเขาบอกว่ามีแต่ไก่ทางโรงแรมมีไก่ปลาก็ไม่มีเนื้อก็ไม่มีแกะก็ไม่มีไก่แต่ไม่มีต้มยำอยากกินอะไรแซ่บๆนะวะก็เลยไม่มีอะไรก็เลยสั่งไข่เจียวมาก็โอเคอยู่เพราะว่ากินง่ายดี ราคา160 รูปีก็ราวๆ50 บาทก็เราครับตอนนี้ถึงเวลาสรุปเมืองขยาในมุมมองของผมแล้วกันก็เมืองขยานี่ก็จะแบ่งออกเป็น2 ส่วนนะฮะก็ส่วนซิตี้ก็คือตัวเมืองขยาเนี่ยที่ผมไปเมื่อเช้าเนี่ยก็จะเป็นอันนั้นเป็นเมืองที่คนเขาอยู่อาศัยกันนะอาจจะมีสิ่งที่ชาวบ้านเขาประกอบอาชีพกันนะทุกอย่างพวก การคมนาคมสนามบินสถานีรถไฟสถานีรถบัสอะไรก็จะอยู่ในตัวเมืองขยาของที่ผมมาพักนี่คือเขาเรียกว่าพุทธคยาหรืออินเดียเขาเรียกโพธิคยาก็เป็นส่วนของการท่องเที่ยวอยู่ห่างจากตัวซิตี้เนี่ยประมาณ10 กิโลเศษแล้วแต่จะไปทางไหนนะส่วนใหญ่ก็ประมาณถ้าดู Google Map เนี่ยประมาณ12 กิโลแต่วิ่งจริงก็15-16 กิโลเขาวิ่งไปทางเล็กทางน้อยกันคือในตัวโพธิคยาเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยก็จะมีเป็นเมืองท่องเที่ยวเลยคือพึ่งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างเดียวเขาจะมีคนมาเปิดออฟฟิศเปิดอะไรพวกนี้ทิ้งไว้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแต่ถ้าเป็นช่วงโรยอย่างเงี้ยก็จะดูเงียบๆเปลี่ยวๆหน่อยสำหรับคนที่มุ่งจะมาแสวงบุญอย่างเดียวนะก็มาพักแถวพุทธคยาเนี่ยก็โอเคมันใกล้แต่ว่าถ้าจะไปถ้าจะเอาเป็นเบสเพื่อจะย้ายไปเมืองอื่นเนี่ยไม่เหมาะเพราะว่า ผมไปเชื่อพวก Google มากที่เขาบอกว่าพุทธคยาเนี่ยมีเอเจนซี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาก็เป็นเอเจนซี่ในส่วนของเขาที่เขาก็มีจองตั๋วมีอะไรบ้างแหละแต่ว่าถ้าคุณจะเดินทางต่อเนี่ยก็อยู่ในตัวเมืองดีกว่าพักในตัวเมืองถ้าอยากเที่ยวที่นี่ก็เรียกรถเข้ามาแต่ถ้าคุณเรียกรถเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะต้องถามว่ากลับไหมเพราะว่าคนโลคอลเนี่ยที่พักอยู่ที่ขยาเขาก็จะประกอบอาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบขับรถ3 ล้อที่ขยาอย่างเดียวบ้านเขาก็มาอยู่เช่าบ้านอยู่แถวนี้ส่วนคนที่ฝั่งซิตี้เนี่ยถ้าคุณเรียกเขามาโพธิคยาเนี่ยเขาก็ต้องหาลูกค้ากลับไปที่นู่นซึ่งเขาก็จะต้องถามอีกว่าคุณจะกลับมาเมืองไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยคือเบสมันจะต่างกันก็ส่วนใหญ่เขาก็ต้องการไปกลับอ่ะเขาก็บอกว่าไม่อยากตีรถเปล่าอะไรเงี้ยก็เรื่องเขาส่วนผมเนี่ยเรื่องฤดูท่องเที่ยวเนี่ยรู้สึกเฉยๆเพราะว่าไม่มีคนก็ดีมกันดูมันไม่วุ่นวายไม่พลุกพล่านแต่เงียบมากแต่ประเด็นคือเดินไปไหนเนี่ยก็จะมีไกด์มีอะไรเดินมาห้อมล้อมมาตื้อมีรถ
เดินตามหน้าคุ้นๆเนี่ยวนอยู่เงี้ยเขาเห็นหน้าคุณก็จำกันได้เดินกันวันสองวันนี้ก็เห็นหน้ากันจนจำได้หลายคนเลยครับเจอกันอีกแล้วอะไรเงี้ยก็จะเป็นส่วนของการท่องเที่ยวที่นี่เขาจะเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวล้วนๆเลยก็คนก็คือทำธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องมัคคุเทศก์อะไรเงี้ยก็มีชักชวนไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแนะนำแค่นี้แหละครับอย่าใช้คำว่าแนะนำเลยก็แลกเปลี่ยนกันเพราะว่าบางคนก็อาจจะเคยมาบ่อยๆก็พอจะมองภาพไปแบบแต่ผมเห็นภาพเป็นแบบนี้นะสำหรับวันต่อไปเนี่ยก็คือจะไปเมืองท่องเที่ยวยิ่งกว่านี้อีกคราวนี้จะลำบากก็อยู่ตรงเนี้ยอย่างเข้าไปในเมือง วันนี้เข้าไปในเมืองนะโอ้โหโดนซื้อสารพัดทุกอย่างแต่ผมมีพี่บ่าวส่วนตัวขับรถไปแต่ว่าก็ยังมีพวกของเงินขออะไรเงี้ยมาที่นี่ก็จะมีไกด์มีคนถ้าคุณเดินอยู่ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งตามรถออโต้วิ่งตามจะเรียกให้ขึ้นรถให้ได้ล่ะก็เป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างเดียวเขาอยู่กัน คือผมจะบอกว่าอย่างช่วงเนี้ยนักท่องเที่ยวน้อย แล้วคุณมาเดินเนี่ยก็คือมันก็คือเหมือนอะไรอ่ะเหมือนตลาดของเขาอ่ะเหมือนคุณคือเป้าหมายของเขาอ่ะเหมือนผมไม่อยากใช้คำว่าเป็นชิ้นเนื้อสเต็กของเขาเห็นเราเนี่ยเขาต้องการได้เราอ่ะแหละคือช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวผมเห็นเนี่ยจะเป็นพวกภูฏานเนปาลอะไรนี้เยอะนะไม่อาจจะไม่ใช่นักท่องเที่ยวอาจจะเป็นคนมาประกอบอาชีพเพราะว่าผมเจอในโรงแรมนี่ก็ภูฏานเยอะเจ้าของก็อาจจะเป็นมีเชื้อสายเนี่ยไม่ภูฏานก็เนปาลเมื่อวานผมก็นั่งคุยกับเขาแต่ก็ไม่ได้ถามเขาว่าเป็นชาวเป็นชาติอะไรเงี้ยเขาก็คงจะบอกว่าอินเดียแหละเพราะว่าผมถามว่าบ้านอยู่ที่ไหนเขาบอกเนี่ยอยู่ตรงนี้แต่ผมไม่รู้จักหรอกก็ใกล้ๆโรงแรมนี้แหละก็ประมาณเนี้ยเดี๋ยวจะย้ายไปเมืองการท่องเที่ยวที่หนักกว่านี้อีกซึ่งเขาคงที่นั่นคงไม่มีโลอ่ะ คงมีนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดอันนี้ช่วงนี้มีโลเพราะว่าอย่างที่ย้ำว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงฤดูแสวงบุญก็จะเป็นช่วงปลายปีช่วงนั้นก็จะมีคนไทยมากันเยอะพี่น้องชาวไทยเดินทางมาพักผ่อนซึ่งส่วนมากถ้ามาแถวๆนี้อย่างที่เคยเรียนให้ทราบก็คือเขาจะไปกันเป็นหมู่คณะอย่างพวกรถรับจ้างรถอะไรเงี้ยที่เขาบอกเอเย่นเดินทางเนี่ยคือเป็นเขาก็มีรถบัสของเขาเลยเราจะไปจ้างเขาคนเดียว มันไม่ไหวเยอะละเขาก็จะรับกรุ๊ปทัวร์พวกกรุ๊ปใหญ่ๆว่าพวกผมที่เขามาบ่อยๆก็เลยน่าจะใช้บริการพวกเนี้ยก็วิ่งไปทั่วละพวกไปพาสีก็ไปสารนาฏอะไรเงี้ยเขาไปได้ถ้าไปกันเยอะๆนะเหมารถเข้าไปเงี้ยไปอุสินาราไปราชคฤห์ไปนารันทาอะไรพวกเนี้ยซึ่งผมไปไม่ได้เขามีทัวร์อยู่แต่ผมไม่ไหวเราไปคนเดียวแพงคงจะแพงนะดูแล้วก็ลูกนี้ก็เตรียมตัวคือพออยู่สักวันสองวันส่วนมากก็จะเริ่มคุ้นละเริ่มคุ้นว่าที่นี่มันเดินทางยังไงไปยังไงแต่ก็จริงๆถ้าไม่ได้มีกิจกรรมมาปฏิบัติธรรมหรืออะไรเนี่ย2 วันก็เกินพอที่เนี่ยนะถ้ามาดูเฉยๆ2 วันก็ทั่วแล้วล่ะ